นั่นเองระหว่างรอเช็คอินนะคะตั้งไปให้ก่อนกินตั้งขอกินที่ทางเราเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะนี่ค่ะฮัลโหลทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่ชายหาดกันมิลินอุ๊ยวันนี้ใส่ชุดเหมือนกันเลยอ่ะพร้อมจะไปเล่นทะเลเลยค่ะถ้าพร้อมแล้ว go โอ้ยนี่คือทางเชื่อมไปทะเลข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำอุ้ยดูดิเล่นว้าวเดี๋ยวเราไปทะเลกันก่อนนะไปนี่ทุกคนทะเลแค่เดินข้ามถนนไปก็ถึงทะเลเลยบรรยากาศดีเวอร์ดูสิเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายเด็กๆกันต่อเด็กๆเล่นทรายกันจ้าเอ๋แม่บอกเล่นทรายกันหรอคะใช่เมื่อกี้มันยังไม่แรงไงเพราะตอนน้ำมันขึ้นมาเลยแรงมาถึงนี่เลยเมื่อกี้ยังออกไปนู่นไอ้ตัวมันล้มไงพอล้มพอทีเดียวนะเข็ดเลยทีนี้ไม่เอาเลยตัวถ้าไม่ล้มไม่เป็นไรอย่าวิ่งไปถ่ายเลยค่ะสนุกไหมเด็กๆสนุกไหมคะอันนั้นเป็นแกให้ไปเพี้ยงไปบ้างให้เพี้ยงพี่มานั่งกับน้องเร็วน้ำมันขึ้นหมดแล้วน้ำมันขึ้นมาเรื่อยเลยลูกใหญ่เนี่ยหลบมาดูนี่ทะเลใช่ไหมคะกินข้าวเช้าใช่ไหมคะยังหายเลยค่ะ